อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอเด็ดๆจากผมและคุณแม่ในตอนต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ